กลมๆที่เราอาศัยอยู่ประกอบขึ้นด้วยผืนดินและผืนน้ำส่วนที่เป็นผืนน้ำนั้นมีอยู่ประมาณ 70% และที่เป็นผืนดิน 30%เนื่องจากพื้นผิวโลกส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทรซึ่งประกอบด้วยระบบนิเวศทางทะเลที่มีความหลากหลายสูงน้ำจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของพืชและสัตว์บนโลกรวมทั้งมนุษย์อย่างเราปัจจุบันระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งกำลังถูกคุกคามจากกิจกรรมของมนุษย์ที่ไม่มีความรับผิดชอบเช่นมลพิษการพัฒนาอุตสาหกรรมชายฝั่งและนอกชายฝั่งรวมถึงการประมงที่ไม่ยั่งยืนดังนั้นการอนุรักษ์มหาสมุทรจึงมีความสำคัญเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกเป็นน้ำทะเลซึ่งทำหน้าที่ควบคุมระบบภูมิอากาศโลกเป็นแหล่งค้ำจุนชีวิตและเป็นที่อยู่ของระบบนิเวศสำคัญแต่ในขณะนี้มหาสมุทรกำลังถูกคุกคามอย่างหนักจากกิจกรรมของมนุษย์และภาวะโลกร้อนที่สร้างความเสียหายผ่านปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวและคลื่นความร้อนในทะเลที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นเราอยากพาคุณมารู้จักกับระบบนิเวศทางทะเลหรือ Marine Ecosystem ชุมชนของสิ่งมีชีวิตต่างๆทั้งพืชสัตว์และจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำเค็มหรือน้ำกร่อยรวมถึงบริเวณชายฝั่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันรวมไปถึงการปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมทางกายภาพและเคมีในท้องทะเลระบบนิเวศทางทะเลเหล่านี้มีความสำคัญต่อความสมดุลโลกของเราที่เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนที่สำคัญเป็นแหล่งอาหารและเป็นแหล่งทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงมนุษย์มีบทบาทในการควบคุมสภาพภูมิอากาศและเป็นแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงมากของโลกมหาสมุทรมีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะในฐานะปอดของโลกเนื่องจากมีการผลิตออกซิเจนและดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมหาศาลข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่ามหาสมุทรสร้างออกซิเจนประมาณ 50% ของที่เราหายใจและดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมของมนุษย์ถึง 25% รวมทั้งดูดซับความร้อนจากภาวะเรือนกระจกถึง 90% อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอย่างแพลงก์ตอนพืชซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในทะเลเป็นฐานของห่วงโซ่อาหารในทะเลมีบทบาทสำคัญในการผลิตออกซิเจนและดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์พวกมันสามารถสังเคราะห์แสงและปล่อยออกซิเจนออกมาซึ่งมีการประมาณว่าสามารถผลิตออกซิเจนได้ประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดในชั้นบรรยากาศโลกสิ่งนี้สามารถชะลอความรุนแรงของภาวะโลกร้อนได้และในสถานการณ์ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโคเปนิคัสของสหภาพยุโรปพบว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลทั่วโลกในปี 2024 สูงสุดเป็นประวัติการณ์อยู่ที่ 21.07 องศาเซลเซียสคลื่นความร้อนในทะเลมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นต่อเนื่องซึ่งมีระยะเวลายาวนานขึ้นรุนแรงมากขึ้นและส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลอย่างรุนแรงสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนในทะเลนั้นเชื่อมโยงโดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์โดยปัจจัยสำคัญคือการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในกิจกรรมต่างๆเช่นการผลิตไฟฟ้าอุตสาหกรรมการคมนาคมและการเกษตรทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนไนตรัสออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก๊าซเหล่านี้ดักจับความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้โลกมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นรวมถึงอุณหภูมิของน้ำทะเลด้วยซึ่งน้ำทะเลนั้นมีบทบาทในการดูดซับความร้อนส่วนเกินที่เกิดจากภาวะโลกร้อนมีการประมาณการว่ามหาสมุทรดูดซับความร้อนจากกิจกรรมของมนุษย์ไปแล้วกว่า 90% ความสามารถในการดูดซับความร้อนนี้ช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิบนบกแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นผลกระทบจากภาวะโลกร้อนต่อระบบนิเวศทางทะเลไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่คือการบ่อนทำลายรากฐานสำคัญที่ค้ำจุนชีวิตบนโลกใบนี้ทั้งในแง่ของการรักษาสมดุลธรรมชาติการเป็นแหล่งทรัพยากรและการป้องกันภัยพิบัติสิ่งนี้มีผลกระทบโดยตรงต่อเพื่อนร่วมโลกใต้ทะเลของเราเมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นเป็นสาเหตุหลักของปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวทั่วโลกซึ่งขณะนี้มีผลกระทบต่อแนวปะการังถึง 84% ทั่วโลกหากอุณหภูมิโลกสูงขึ้นแค่ 1.5 ถึง 2 องศาเซลเซียสแนวปะการังอาจตายไปในระดับ 70 ถึง 100%สิ่งเหล่านี้สร้างความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตสัตว์ในทะเลหลายชนิดจะย้ายถิ่นฐานไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเช่นขั้วโลกหรือน้ำลึกเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำที่อุ่นขึ้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเดิมและห่วงโซ่อาหารเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการพัฒนาการของทะเลอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงส่งผลต่อช่วงเวลาการสืบพันธุ์
การอพยพขนาดของสัตว์ทะเลและมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์น้ำที่ไม่สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าผู้ล่าในทะเลอย่างฉลามบางชนิดมีความหิวกระหายมากขึ้นในน้ำที่อุ่นขึ้นยิ่งอุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นเท่าไหร่พวกมันก็จะยิ่งต้องการพลังงานมากขึ้นเท่านั้นทำให้เกิดการกินอาหารที่มากกว่าปกติซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสมดุลระบบนิเวศที่หมายความว่าวงจรชีวิตใต้ทะเลกำลังถูกเร่งและบิดเบือนจากธรรมชาติเดิมที่เคยเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในน้ำทะเลเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อระบบนิเวศที่ซับซ้อนและเปราะบางนี้ได้ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาส่งผลกระทบต่อมนุษย์เราในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารเศรษฐกิจหรือการป้องกันภัยจากธรรมชาติรวมไปถึงชีวิตประมงพื้นบ้านที่เคยออกหาปลาในอ่าวเล็กๆมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเขาเคยจับปลาได้มากมายพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นทำให้ปะการังที่เป็นบ้านของปลาเสียหายปลาหายากขึ้นมากชีวิตที่เคยพึ่งพิงทะเลได้อย่างมั่นคงกำลังสั่นคลอนนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจแต่มันคือการสูญเสียวิถีชีวิตภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนักวิทยาศาสตร์กำลังกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อนนั้นเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่สามารถปรับตัวทางวิวัฒนาการได้ทันหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปหลายสปีชีส์อาจไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพทะเลที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นคือนักวิทยาศาสตร์กำลังกังวลเกี่ยวกับจุดวิกฤตของระบบนิเวศทางทะเลซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นการเสื่อมโทรมจะไม่ค่อยเป็นค่อยไปอีกต่อไปแต่จะนำไปสู่การล่มสลายอย่างรวดเร็วเมื่อถึงจุดนั้นแล้วแม้เราจะหยุดการกระทำที่ทำร้ายทะเลได้ทันทีระบบนิเวศก็อาจจะไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาสู่สภาพเดิมได้อีกต่อไปหรือต้องใช้เวลานับร้อยนับพันปีเพื่อรอการฟื้นฟูนี่คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดของวิกฤตนี้และเมื่อเราพูดถึงสมบัติอันล้ำค่าของท้องทะเลที่เราควรรักษาหนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือแนวปะการังซึ่งเปรียบเสมือนป่าฝนใต้ผืนน้ำแนวปะการังหรือที่เรียกกันว่าป่าฝนแห่งท้องทะเลเป็นระบบนิเวศทางทะเลที่ขึ้นชื่อในเรื่องสีสันสดใสและความหลากหลายทางชีวภาพแม้ว่าแนวปะการังจะครอบคลุมพื้นที่พื้นมหาสมุทรเพียงไม่ถึง 1% แต่กลับเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทางทะเลมากถึง1 ใน 4ของทั้งหมดซึ่งในอดีตนักวิทยาศาสตร์เคยเข้าใจผิดว่าปะการังเป็นพืชเนื่องจากมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่ในเวลาต่อมาก็ค้นพบว่าปะการังเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งซึ่งประกอบด้วยหน่วยเล็กๆจำนวนมากที่เรียกว่าโพลิปแต่ละตัวมีลักษณะคล้ายหลอดเล็กๆที่มีปากอยู่ตรงกลางและมีหนวดยื่นล้อมรอบซึ่งหนวดนี้จะยื่นออกในเวลากลางคืนเพื่อจับเหยื่อและอาหารโดยการต่อยหรือดักจับแพลงก์ต้นเล็กๆที่ล่องลอยในกระแสน้ำแนวปะการังสามารถพบได้ในมหาสมุทรทั่วโลกแต่เนื่องจากพวกมันต้องพึ่งพาแสงแดดในการสังเคราะห์แสงผ่านสาหร่ายซูเซเทอรีนที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อแนวปะการังส่วนใหญ่จึงพบได้ในบริเวณน้ำตื้นโดยทั่วไปอยู่ที่ความลึกไม่เกิน150ฟุตซึ่งแนวปะการังยังต้องการอุณหภูมิในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนที่อุณหภูมิ 23-29 องศาเซลเซียสทำให้ปะการังส่วนใหญ่พบได้ในน้ำรอบเส้นศูนย์สูตรระหว่างลาติจูด 30 องศาเหนือและลาติจูด 30 องศาใต้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแหล่งรวมแนวปะการังจำนวนมากคิดเป็นเกือบ 34% ของแนวปะการังทั้งหมดบนโลกพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคนี้ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมปะการังซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของสายพันธุ์และความหลากหลายทางทะเลแต่พวกเขากลับเป็นหนึ่งในแนวปะการังที่ถูกคุกคามมากที่สุดในโลกด้วยเช่นกันเมื่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศจำนวนมากถูกจับไปจนเกินสมดุลของธรรมชาติความไม่สมดุลจะเกิดขึ้นในห่วงโซ่อาหารส่งผลให้สัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เช่นเต่าทะเลและปะการังได้รับความเสียหายโดยเฉพาะจากภาวะโลกร้อนที่ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวและขัดขวางการเติบโตของปะการังเป็นผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดจากการที่น้ำทะเลอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่องและเกิดขึ้นแล้วในหลายพื้นที่ทั่วภูมิภาคการมาทำลายแนวปะการังจึงไม่ใช่แค่การทำลายระบบนิเวศแต่ยังเป็นการกระทบต่อหัวใจสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเลที่ต้องพึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของแนวปะการังเป็นหลักและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในภูมิภาคที่เสี่ยงต่อภาวะฉุกเฉินทางภูมิอากาศมากที่สุดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเกิดจากการปล่อยเชื้อเพลิงฟอสซิลทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้นและค่า pH ของมหาสมุทรลดลง
โดยประเทศไทยและอินโดนีเซียอยู่ใน 10 ประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเมื่อสุขภาพของระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งกำลังเสื่อมถอยอย่างรุนแรงนักวิทยาศาสตร์โนอาเปิดเผยว่าขณะนี้โลกกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวในระดับโลกโดยจากการตรวจสอบและคาดการณ์ระยะไกลของโครงการ Coral Reef Watch ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในโนอาพบว่าปรากฏการณ์นี้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในมหาสมุทรแอตแลนติกแปซิฟิกและอินเดียตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 จนถึงเมษายนปี 2024 พบว่าความร้อนของมหาสมุทรอยู่ที่ระดับสูงสุดในรอบ 65 ปีของการสังเกตการณ์เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวเป็นจำนวนมากซึ่งสิ่งที่เรียกกันว่าการฟอกขาวมาจากลักษณะทางกายภาพของปะการังเมื่อสูญเสียซูแซนเทอรี่นอกจากจะให้สารอาหารที่จำเป็นต่อชีวิตแก่ปะการังแล้วซูแซนเทอรี่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ปะการังโปร่งใสและมีสีสันเมื่อปะการังเกิดการฟอกขาวเขาจะกลายเป็นสีขาวซีดดูไม่สวยงามและขาดความมีชีวิตชีวาซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเพื่อชื่นชมความงามของโลกใต้ทะเลต้องรู้สึกผิดหวังความเสื่อมโทรมของแนวปะการังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจฐานการจ้างงานและการพัฒนาของภูมิภาคได้มีผลโดยตรงต่อธุรกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นๆรวมไปถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงจะส่งผลเสียต่อรายได้ของชุมชนในท้องถิ่นโรงแรมบริษัทนำเที่ยวและธุรกิจอื่นๆในเครืออีกมากมายกรณีศึกษาจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ในประเทศไทยพบว่าแนวปะการังเป็นแรงจูงใจหลักที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนอุทยานโดยจากการสำรวจพบว่านักท่องเที่ยวถึง 96.8% ที่เคยมาเยือนเคยมีประสบการณ์ดำน้ำตื้นและ 12.7% เคยดำน้ำลึกซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าแนวปะการังเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ผลักดันการท่องเที่ยวในพื้นที่นี้อย่างชัดเจนและเมื่อสอบถามถึงความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวที่เคยมาเยือนมากถึง 99% ระบุว่าปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อประสบการณ์ของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าความเสื่อมโทรมของแนวปะการังไม่เพียงกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่ยังส่งผลต่อคุณค่าและความยั่งยืนของการท่องเที่ยวในระยะยาวด้วยซึ่งการลดลงของกิจกรรมการท่องเที่ยวส่งผลให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญกับความเสี่ยงอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ภูมิภาคนี้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักดำน้ำจากทั่วโลกการท่องเที่ยวเชิงดำน้ำถือเป็นรายได้หลักของหลายชุมชนชายฝั่งทะเลและกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจที่เกี่ยวข้องกับแนวปะการังก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงในภูมิภาคนี้เช่นกันและเพื่อรับมือกับวิกฤตนี้จึงต้องมีความพยายามหลากหลายรูปแบบอย่าง GCRA หรือ Global Coral Reef Alliance ซึ่งทำงานฟื้นฟูแนวปะการังและแหล่งที่อยู่อาศัยทางทะเลเพื่อการเพาะเลี้ยงทางทะเลการท่องเที่ยวและการปกป้องชายฝั่งโดยได้คิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีอย่าง Mineral Accretion Technology หรือวิธีการ Biorock หรือเทคโนโลยีการฟื้นฟูแนวปะการังที่ใช้ไฟฟ้าแรงดันต่ำเพื่อปรับปรุงสุขภาพและอัตราการเติบโตของปะการังรวมไปถึงระบบฮอตสปอตเพื่อคาดการณ์การฟอกขาวของปะการังจากอุณหภูมิผิวน้ำทะเลจากดาวเทียมได้อย่างถูกต้องและยังมีแนวคิดการบริหารจัดการในวงกว้างตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำที่เรียกว่า Lift to Lift หรือ Hilltop to Ocean ซึ่งเน้นการจัดการสารอาหารและมลพิษในลุ่มน้ำทั้งหมดรวมไปถึงเขตชายฝั่งแบบบูรณาการเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหามลพิษจากบนบกไหลลงสู่ทะเลนอกจากโครงการระดับโลกหรือนโยบายจากรัฐบาลแล้วการฟื้นฟูและดูแลทะเลในระดับท้องถิ่นก็สำคัญมากเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการตั้งเขตคุ้มครองทางทะเลการส่งเสริมการทำประมงแบบยั่งยืนการปลูกป่าชายเลนโดยคนในชุมชนหรือแม้แต่โครงการวิทยาศาสตร์พลเมืองที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการเก็บข้อมูลและช่วยเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมจากทะเลการตระหนักถึงผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้การแก้ไขปัญหาจึงไม่ใช่แค่ภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหากแต่ต้องอาศัยการเป็นผนึกกำลังและความมุ่งมั่นร่วมกันของพวกเราทุกคนในทุกภาคส่วนที่สามารถเริ่มต้นได้จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอาทิการประหยัดพลังงานการเลือกใช้ระบบขนส่งสาธารณะการบริโภคอย่างยั่งยืนและการลดปริมาณขยะไปจนถึงการสร้างการตระหนักรู้และแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่คนรอบข้างเพื่อขยายวงของความเข้าใจและความร่วมมือนอกจากนี้การสนับสนุนนโยบายและการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถึงเวลาที่เราจะตระหนักว่าทะเลเดือดไม่ใช่แค่วาทกรรมแต่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นเรื่อยๆเราต้องลงมือช่วยกันตั้งแต่วันนี้เพื่อรักษาความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมต่อไปเพราะทะเลไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่เป็นบ้านที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตมากมายและเป็นรากฐานที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราทุกคน
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กับภาวะโลกร้อนทางทะเลที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจต่างๆโดยตรงมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบหากคุณชอบเนื้อหาของเรายังมีหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมายอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ